ลองนึกไหมร่างกายของเรานั้นไม่ใช่สิ่งของเราต้องช่วยประคองดูแลและต้องเอาใจใส่ตั้งแต่เช้าจนถึงก้าวนอนก่อนที่มันจะสายวันละนิดแค่คิดใส่ใจเพื่อจิตใจและกายที่ดีนานนานนานา healthy healthyสวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะสลัดไม่ใช่อาหารไดเอทช่วยลดน้ำหนักเพียงอย่างเดียวนะคะแต่สลัดยังมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายวันนี้แอนตี้จะพูดถึงประโยชน์ของสลัดในการช่วยต้านมะเร็งค่ะสลัดต้านมะเร็งหน้าตาเป็นอย่างไรต้องใส่อะไรลงไปบ้างเตรียมจดได้เลยค่ะอย่างแรกใส่ผักสีเขียวเข้มอย่างเช่นผักโขมลงไปค่ะเพราะผักพวกนี้มีวิตามิน B และโฟเลตอยู่มากช่วยลดโอกาสในการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งเต้านมได้ค่ะต่อมาใส่แครอทค่ะเพราะแครอทช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งในไตและมะเร็งในรังไข่ได้นอกจากนี้ยังดีกับคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วยเพราะแครอทช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ 3. ใส่มะเขือเทศค่ะแต่ถ้าจะให้ดีเลือกมะเขือเทศที่มีสีออกส้มๆนะคะมะเขือเทศประเภทนี้จะมีไลโคปีนซึ่งช่วยต้านมะเร็งได้มากกว่ามะเขือเทศสีแดงค่ะ 4. โรยถั่วลงบนสลัดสักหน่อยจะเป็นถั่วดำถั่วแดงหรืออัลมอนด์ก็ได้ค่ะจะช่วยเพิ่มโปรตีนให้กับสลัดได้และจากการวิจัยยังพบว่าสาวๆที่กินถั่วอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งจะลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมได้มากถึง 24% เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้กินนี่ก็เป็นเพราะพืชตระกูลถั่วจะไปกดการผลิตเอนไซม์ที่ไปกระตุ้นให้เนื้องอกเจริญเติบโตค่ะ 5. ถ้าตัดสินใจไม่ถูกว่าจะกินสลัดกับอะไรดีให้เลือกปลาแซลมอนค่ะเพราะเมื่อปลาแซลมอนจับคู่กับผักใบเขียวจะช่วยลดการเกิดสารก่อมะเร็งลำไส้ได้ถึงร้อยละ39เลยทีเดียวนอกจากนี้ปลาแซลมอนยังช่วยป้องกันมะเร็งผิวหนังได้ด้วยค่ะ 6. เหยาะน้ำมันมะกอกสักนิดถ้าให้ดีใช้แทนน้ำสลัดเลยก็ได้จะช่วยให้คุณอยู่ใกล้จากมะเร็งเต้านมมากขึ้นค่ะใส่อัศวินทั้ง6นี้ลงในชามสลัดของคุณสิคะแค่นี้สลัดของคุณก็กลายเป็นสลัดต้านมะเร็งแล้วล่ะค่ะอ๋อแต่อย่าเผลอใส่ขนมปังกรอบลงไปเชียวนะคะเพราะขนมปังขาวนี่แหละค่ะมีน้ำตาลสูงมากทีเดียวไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะลองนึกไหมร่างกายของเรานั้นไม่ใช่สิ่งของเราต้องช่วยประคองดูแลและต้องเอาใจใส่ตั้งแต่เช้าจนถึงก้าวนอนก่อนที่มันจะสายวันละนิดแค่คิดใส่ใจเพื่อจิตใจและกายที่ดีนานนานนานา healthy healthy